สวัสดีครับพวกช่อง AN อีกแล้วนะครับนะวันนี้ผมมี8เทคนิคดีๆนะครับกับการใช้ WD-40 นะครับในรถยนต์นะมาฝากกันเช่นเคยนะครับไปรับชมกันเลยกรณีที่น็อตแน่นมากนะครับก็ฉีดเอาไว้นะครับแล้วทิ้งไว้สักประมาณ15นาทีนะครับ10-15นาทีนะแล้วก็มาคลายออกครับก็ช่วยได้นะระดับหนึ่งเลยล่ะนะครับก็ฉีดไปเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้กุญแจเนี่ยสับได้ง่ายขึ้นนะสับคล่องขึ้นนะครับนะบางคันนี่แข็งโป๊กเลยนะสับยังไงก็ไม่ไปนะครับนะก็หยอดเจ้า WD-40 เข้าไปนะครับก็ช่วยได้ครับก็บางท่านนะครับเจอปัญหานะเปิดประตูแล้วดังเอดออดนะเอาตัวนี้มาฉีดเลยครับเนี่ยนี่ครับฉีดตามข้อต่อตรงนี้นะครับนะทั้งหมดที่มีฉีดตรง4จุดนะครับนะ1 2 3 4นะครับนะ4จุดนะครับบางครั้งคานนี่ถ้าเป็นเหล็กถ้ารุ่นที่เป็นเหล็กมันก็เป็นสนิมนะครับตัวนี้ก็ทำให้เกิดเสียงได้เหมือนกันเวลาเปิดแล้วรำคาญครับนะก็ฉีดไปเลยครับปัญหาหลายๆท่านก็คือถ้ากุญแจเนี่ยไม่ได้เสียบนานๆนะครับมันก็จะติดตันนะครับบางครั้งบางคราวเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ฉุกเฉินนะใช้กุญแจนะครับนะก็ใช้ตัวนี้ฉีดได้เลยครับนะไม่เป็นไรนะครับถ้ามันหยดมันไม่กัดสีนะยังขัดได้เนี่ยครับนี่นะครับเราจะมาลบรอยขนแมวรอยแมวข่วนนี่แหละครับนะอันนี้แมวข่วนจริงๆเลยนะครับของแท้เลยนะเนื่องจากแมวมันขึ้นกระโปรงรถนะครับแล้วมันขึ้นไม่พ้นนะมันก็ตกปุกลงมาแล้วก็ข่วนปับนะเรามาลองดูนะครับว่า WD-40 จะเอาออกไหมนะครับค่อนข้างจะใช้ได้เลยครับออกนะระดับหนึ่งนะครับนะก็เป็นรอยถ้ารอยลึกมากจะไม่ออกนะครับรอยลึกมากยังไงก็ไม่ออกหรอกครับต้องขัดด้วยเครื่องนะฮะแต่รอยบนพื้นผิวบางๆน่าจะออกหมดนี่ครับประมาณนี้นะครับนะลบไปได้สัก70%นะครับก็ถือว่าโอเคครับนะถ้าจะให้ดีนะครับต้องน้ำยาขัดอีกทีนึงขั้นตอนที่1นะครับนะก็พ่นไปเลยนะครับนะมันสามารถลบได้นะระดับหนึ่งนะครับต้องบอกไปก่อนนะระดับหนึ่งนะครับนะเริ่มใสขึ้นนะครับนะถ้าเหลืองนิดๆนะพอลบได้ครับแต่ถ้ามันเหลืองเยอะเนี่ยแบบว่าฝังลากลึกลงไปแล้วเนี่ยยากครับต้องขัดแล้วก็ลงเคลียร์ใหม่อีกทีหนึ่งถึงจะหายนะครับก็ทำให้ตาใสขึ้นได้นิดหน่อยนะครับนะระดับหนึ่งเลยแหละครับนะครับเล็กๆน้อยๆในการใช้ WD-40 นะครับใช้ลอกสีสติกเกอร์เก่าเนี่ยนะครับออกนะโดยที่ใช้ตัวนี้พ่นลงไปนะครับย้ำนะครับสติกเกอร์นี้จะต้องไม่ติดแน่นไม่ติดแบบฝังเนื้อแบบอันนั้นนะครับนะแค่ติดนิดๆหน่อยๆนะครับเรามาลองใช้เจ้านี่ดูนะครับใช้ได้ดีนะครับโดยเฉพาะหัวสเปรย์แบบนี้นะครับฉีดไปเลยครับทิ้งไว้สักพักนะครับแล้วก็มาเอาผ้านะครับผ้าสะอาดนะมาถูนะครับ
นี่ครับค่อยๆออกไปแล้วนะฮะตรงนี้มีประโยชน์ WD-40 นี่มีประโยชน์นอกจากว่าใช้หล่อลื่นแล้วนะครับยังใช้ทำความสะอาดพื้นผิวบางพื้นผิวได้ด้วยนะครับเป็นสเปรย์สารพัดประโยชน์จริงๆเลยนะฮะเกลี่ยงแล้วตัวนี้ค่อนข้างจะฝังลึกพอสมควรเลยนะครับแต่ก็ไม่ลึกถึงขนาดลงกินเนื้อสีนะถ้ากินเนื้อสีแล้วอะไรก็เอาไม่ออกครับเกลี้ยงแล้วสะอาดแล้วนะครับWD-40นะจะมารีมูฟไอตัวสีนี่ออกนี่นะครับไม่ออกเราก็ใช้ประโยชน์จากหัวสเปรย์ที่เขามีนะก็เป็นหัวแบบพ่นนะครับนี่นะครับแบบพ่นกว้างได้นะครับนะดีกว่าหัวสเปรย์แบบกดธรรมดานะครับแล้วก็ดูนะครับแบบเข็มแบบนี้นะแบบเข็มก็จะนี่ครับเข้าตามซอกได้ดีนะครับนะแล้วเสร็จแล้วเราฉีดพ่นไว้สักพักหนึ่งนะครับแล้วมาขูดมาใช้ผ้านะครับผ้าสะอาดนะถูนะครับนี่ครับสังเกตดูนะครับค่อยๆออกเลยนะมันไม่ออกปุ๊บปั๊บทันทีเหมือนกับใช้ทินเนอร์หรือว่าอะไรพวกนี้หรอกนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือไม่ทำลายเนื้อสีนะครับไม่ทำลายเคลือบผิวนะครับเนี่ยครับค่อยๆออกนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับออกแล้วนะครับออกแล้วนะสังเกตดูนะครับที่เหลือก็แค่เช็ดออกนะเดี๋ยวผมเอาแบบที่เห็นชัดๆเลยแล้วกันตรงนี้นะครับตรงนี้นะสังเกตดูว่าพ่นเป็นละอองมาเลยนะครับนะน่าจะทำงานไม่ละเอียดนะครับบังเอาอะไรบังแล้วพ่นหยาบๆเลยประมาณนั้นนะครับนะนี่นะครับฉีดไปสักแป๊บหนึ่งค่อยๆออกเลยนะครับนี่ครับออกเลยนะเกลี้ยงเลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสะอาดเอี่ยมเลยนะไม่มีริ้วรอยคราบสีมะกรูนใจแล้วนะครับนะบางทีนะครับงานเขาเก็บมาก็อย่างที่ว่าแหละครับเมื่อเขาอยากให้ดูดีนะครับอยากให้ดูสวยแต่ว่างานช่างบางช่างก็หยาบนะครับนะหยาบมากนะก็เราก็ต้องมาเก็บเสริมเองนะครับนะด้วยตัวช่วยสำคัญตัวนี้เอาเลยนะครับนะก็ทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะย้ำนะครับถ้ามีปัญหาอย่างนี้นะครับแต่กรณีที่ว่าสีมันพ่นมานานแล้วอะไรเงี้ยนะครับพ่นมาเป็น 2-3 ปีแล้วอะไรเงี้ยอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับถึงจะออกนะฮะแต่ก็ออกครับค่อยๆออกเรื่อยๆนะฮะถ้ายังไงสนใจตัวนี้นะครับลองดูนะครับนะลองไปหามาใช้ดูนะครับโดยเฉพาะหัวนี่มีประโยชน์มากเลยนะครับยิ่งงานนี้เนี่ยยิ่งมีประโยชน์เลยครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ